ไข่น้ำหมูสับเมนูเพิ่มโปรตีนมาเริ่มกันเลยนะคะพอน้ำมันเดือดแล้วใส่ไข่ไก่3ฟองค่อยๆขยี้ไข่ไก่นะคะแล้วก็เติมน้ำเปล่า200 ml ค่ะหลังจากนั้นก็มาใส่หมูสับ200 กรัมแล้วก็ปรุงรสด้วยเกลือครึ่งช้อนชาซีอิ๊วขาว2ช้อนโต๊ะพริกไทยป่นเล็กน้อยนะคะพอน้ำเดือดอีกครั้งหนึ่งเราก็มาใส่ต้นหอมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาเตรียมจัดเรียงใส่กล่องข้าวได้เลยนะคะเมนูง่ายๆทำแล้วอร่อยค่ะ Enjoy นะคะทุกคน